สวัสดีครับทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้จะพามาเทสประดับนะครับว่าประดับไหนที่เหมาะกับอาชีพคาร์มาสเลเยอร์มากที่สุดนะครับผมนะครับก็คือผมเตรียมไว้ทั้งหมด3ชุดแล้วนะครับก็จะมีประดับขาวแดงแล้วก็ฟ้านะครับเดี๋ยวไล่จากขาวก่อนเลยดีกว่าเนาะบนลงล่างนะครับนะครับ จะไล่จากขาวแดงแล้วก็ฟ้าครับผมตอนนี้ก็คือได้ใส่ตัวของจารึกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอันก็คือจะเหมือนกันนะครับหมดเลยนะครับทุกสีเลยนะครับใส่ไว้เหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็จะสับกันนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มเลยอาหารก็คือกินแล้วนะครับสำหรับอาหารนี่ต้องเช็คก่อนนะครับสเตตัสจะประมาณนี้นะครับเนาะคีอาจจะล้นอะไรไปหน่อยนะครับแต่ก็นิดเดียวไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือกินอาหารที่เป็นปกตินะครับเพื่อให้ดาเมจมันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวประดับขาวนะครับอยู่ที่182 B นะครับอันนี้เนาะบวกลบก็มาบวกลบเดี๋ยวเอาคงไม่เกิน190หรอกนะครับถ้าแกว่งตีแกว่งอะไรยังไงนะครับแล้วก็ชาโดว์เบดออกชาโดว์เบดแปดออกไป9 ครั้งก็อันตีออกไปตามก็แปลงร่างได้ครั้งเนาะนะครับไปต่อเลยที่ส่วนของตัวประดับแดงแล้วกันเนาะแต่น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าประดับแดงมันแรงขนาดไหนนะครับ คิดเป็นก่อนครับผมตอนเปิดมีดาเมจมากกว่าแล้วประมาณนี้นะครับเร็วกว่านี้ก็ได้สูงสุด220 กว่าบีครับ
สำหรับประดับแดงเหมือนเดิมนะครับปกติผมก็ทำดาเมจได้ประมาณนี้เพราะงั้นก็ในเหมือนที่ออกก็บวกลบไป50 ดีได้เลยนะครับผมในช่วงท้ายๆแหละครับกดไม่ทันนะครับประมาณนี้ส่วนของตัวประดับฟ้านะครับเมื่อกี้ได้เห็นชัดแล้วนะครับว่าประดับแดงมันชนะประดับขาวไปแล้วนะครับโรเทชันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับอันนี้กดผิดอันนี้ครับจะบอกว่าถ้าเป็นตัวประดับฟ้าครับขอรีทีหนึ่งครับเมื่อกี้อันตีบักนะครับ อันตีบักไม่ออกต้องเอาใหม่อีกรอบนะครับพอได้ไหมพอได้ประดับฟ้าได้175 ปีนะครับบวกลบนะครับเต็มที่ก็ไม่เกิน185นะครับก็คล้ายๆพอๆกับตัวประดับขาวนะครับประมาณนี้นะครับโอเคถ้ามาสรุปเลยก็คือตอนนี้ประดับแดงจะแรงสุดนะครับเนาะนะครับประดับแดงแรงสุดนะครับแล้วก็ประดับฟ้ากับขาวเนี่ยพอๆกันครับสาเหตุเพราะว่าประดับแดงเนี่ยมันแรงช่วงเรโซแนนซ์ละครับเนาะประดับแดงมันช่วยทำให้เราเก็บเรโซแนนซ์ง่ายขึ้นด้วยนะครับอันนี้มันช่วยให้เราเก็บเรโซแนนซ์ง่ายขึ้นนะครับจะสังเกตว่าหลอดเรโซแนนซ์มาเร็วกว่าทั้ง2ประดับเลยถึงแม้ว่าทั้ง2ประดับเนี่ยมันจะบวกทั้งลดคูลดาวน์ทั้งบวกดาเมจอะไรยังไงก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่สู้ช่วงดาเมจช่วงเรโซแนนซ์นะครับแล้วก็อาชีพนี้มันเป็นอาชีพสไตล์การเล่นเป็น burst damage เหมือนกันครับก็คือถ้าสังเกตเนี่ยผมจะปล่อยสกิลเนี่ยไอ้สกิลพวกนี้มันเป็นสกิลเบาๆนะครับไอ้สกิลแถวสองตรงนี้นะครับเนี่ย2อันเนี้ยเป็น4อันนี้เป็นสกิลเบาๆนะครับคือจะเรโซแนนซ์หรือไม่เรโซแนนซ์ดาเมจมันไม่ค่อยได้เยอะอะไรนะครับหลักๆก็คือเป้าหมายคือเพื่อให้กดสกิลหนึ่งนะครับกลายเป็นว่าคือผมสามารถเก็บหลอดแดงได้นานขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็เล่นเป็นจังหวะได้ดีขึ้นนะครับอาชีพนี้เล่นเป็นจังหวะได้ดีนะครับดาเมจหลักๆก็จะมาจากสกิลนะครับของ Shadow Blade นะครับคือตอนที่มี Resonance ผมแทบจะกดไอดีทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็อันตินะครับเพราะอันติค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับอีกอันนี้นะครับตั้ง 20,000 กว่า%นะครับมันแรงมากทำให้การเล่นช่วง Resonance เลยเห็นผลนั่นเองนะครับอันติค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ตอนแปลงร่างเนี่ยนะครับก็สกิลค่อนข้างแรงในระยะเวลาสั้นๆเหมือนกันนะครับเพราะงั้นก็
มันค่อนข้างเป็นอาชีพสไตล์เฟิร์สดาเมจเพราะงั้นประดับแดงเลยเหมาะนะครับแล้วทำให้การเก็บเรโซแนนซ์อะไรง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็เรียกว่าถ้าอาชีพนี้ก็เทียบประดับแดงเห็นได้ชัดมากๆนะครับแต่ว่าอาชีพอื่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันแล้วแต่เพย์ไฟล์นะครับประดับแดงชนะนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไอตัวฟ้าประดับขาวกับฟ้าต่างกันยังไงคือประดับฟ้าแล้วกันประดับฟ้ามันมีข้อเสียเดียวก็คือไอ้มันต้องสู้ในวงครับว่าเนี่ยนะครับในวงตรงเนี้ยนะครับซึ่งเวลาสู้จริงเนี่ยถ้าออกนอกวงปุ๊บดาเมจมันหายไปเยอะนะครับมันมีข้อเสียตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นแต่ละอันมันก็มีความเล่นยากของมันประดับแดงมันก็มีความเล่นยากของมันในการที่ว่าเฮ้ยเราจะพยายามไม่จ่ายสกิลเลยในช่วงที่ไม่เลโซแนนถูกไหมครับนะครับแต่ก็สำหรับโค้ดเบสเนี่ยคือมันจ่ายได้ไงธรรมะเซเรียเนี่ยมันจ่ายได้นะครับขอแค่ตอนสกิลหนึ่งมันลองเลโซแนนอัดไปก็พอนะครับเกี่ยวกับ Shadow Blade ส่วนประดับขาวเนี่ยมันประดับขาวมันลดคูลดาวน์อ่ะส่วนตัวผมว่านะมันลดซ้ำซ้อนมันดีนะจริงๆก็ว่ามันดีมันค่อนข้างดูดีเลยเพราะว่าอาชีพเนี้ยถ้ายิ่งลดคูลดาวน์เยอะมันทำให้เราสแปม Shadow Blade ได้บ่อยอะเนาะแต่ผมว่าถึงแม้ว่าไม่มีประดับขาวอ่ะมันก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วด้วยการที่สกิลเราใช้สกิล2อันเนี้ยในการวนเก็บ Shadow Oath เดมอนโอดอะซึ่งมันคูลดาวน์น้อยมากๆอยู่แล้วครับมันน้อยจนที่ว่าบางทีเราก็ไม่ต้องไปพึ่งลดคูลดาวน์ขนาดนั้นก็ได้มั้งเราก็ไปลงดาเมจแทนก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้สกิลShadow Blade เนี่ยไม่ต้องการกดของคูลดาวน์แต่ต้องการให้สกิลอื่นกดบ่อยๆดังนั้นบางทีผมว่ามันกลายเป็นว่ามันไม่ต้องลดเยอะขนาดนั้นดีกว่านะครับด้วยตัวอาชีพเองตัวสกิลเองมันรีโดยสกิลของมันอยู่แล้วนะครับเลยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาตัวประดับขาวนั่นเองนะครับก็เลยผลออกมาสุดก็คือประดับแดงเนี่ยชนะแบบชัดเจนมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเล่นง่ายด้วยพอเป็นประดับแดงเนาะนะครับรู้สึกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดเซตเนี่ยผีเสื้อหรือมาลิกน่าจะพอกันคือมาผีเสื้อก็ได้ผีเสื้อก็ดีแต่ว่าถ้าทำมาลิกมาแล้วก็ใช้มาลิกไปก็ได้นะครับผมว่ามันไม่ได้ต่างกันมากคือมาลิกผมเห็นข้อเสียของมันอยู่คือกว่ามันจะบัฟสเตตขึ้นมาคือเวลาไปสู้จริงบางทีเราไฟนานกว่านี้ไงมันจะมีอันนึงที่มันจะต้องรอหลายๆวิน่าจะเป็นส่วนของตัวกางเกงมั้งเนี่ยทุกๆ10 วิจะเพิ่มสเต็ง 4% สแต็กได้สูงสุด4 ครั้งเนี่ยนะครับคือกว่าจะสแต็กเต็มก็40 วิแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้แหละคือจุดที่ทำให้เวลาตีขนแกะเนี่ยนะครับไฟระยะสั้นๆ1 นาทีครึ่งเนี่ยตัวของกางเกงเนี่ยนะครับบางทีมันไม่ได้มันทำให้เซตเนี้ยโดยรวมแล้วมันยังไม่ได้แรงเท่าผีเสื้อนะครับแต่ผมว่ามันพอๆกันแหละมันใกล้เคียงกันแต่ผีเสื้อแอบเทไปทางผีเสื้อแหละนะครับจริงๆก็เทไปทางผีเสื้อแหละนะครับเพราะว่าผีเสื้อมันก็ได้ทั้งถึงทั้งฮิลได้ทั้งถึงทั้งฮิลทั้งซูเปอร์เมอร์ด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการบิวเนาะนะครับว่าชอบบิวแบบไหนนะครับบิวมาลิกก็ทำให้เราเก็บเลนตรงนั้นก่อนเปิดได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยเวลากดสกิลจัดเลี้ยงด้วยนั่นเองนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็จบสำหรับการเทสตัวของทางเสื้อแล้วก็ประดับเรียบร้อยแล้วนะครับเล่นเกมมันให้สนุกนะครับ